สวัสดีค่ะชาวมดงานคราฟทุกท่านพบกันอีกแล้วนะคะวันนี้เราจะมาชวนเพื่อนๆเนรมิตพื้นที่สีเขียวที่บ้านด้วยการปลูกผักสวนครัวริมรั้วที่ทั้งคุ้นหน้าคุ้นตาและมีประโยชน์สุดๆอย่างถั่วพูกันค่ะพูดถึงถั่วพูฝักเขียวๆรอยหยักๆแบบนี้หลายคนคงนึกถึงเมนูเด็ดอย่างยำถั่วพูหรือเอาไปลวกจิ้มกินคู่กับน้ำพริกปลาร้าแซ่บๆใช่ไหมคะแต่รู้ไหมคะว่าถั่วพูเนี่ยไม่ได้มีดีแค่อร่อยนะแต่เขาคือพืชเขตร้อนที่ปลูกง่ายมากและเติบโตได้ดีในทุกภาคของประเทศไทยเลยค่ะที่สำคัญคือถั่วพูถูกยกให้เป็นคลังโปรตีนจากดินเพราะมีโปรตีนสูงเทียบเท่ากับถั่วเหลืองเลยทีเดียวแถมยังอุดมไปด้วยวิตามิน A วิตามิน C แคลเซียมและไฟเบอร์ที่ช่วยเรื่องการขับถ่ายอีกด้วยค่ะสำหรับเพื่อนๆที่อยากลองปลูกถั่วพูไว้กินเองแบบปลอดสารพิษมดงานคราฟมีทริคง่ายๆมาฝากค่ะมือใหม่ก็ทำตามได้แน่นอนอันดับแรกการเตรียมเมล็ดค่ะเพื่อให้เมล็ดถั่วพูงอกไวขึ้นแนะนำให้นำเมล็ดไปแช่น้ำอุ่นทิ้งไว้สัก1 คืนหรือประมาณ 6-8 ชั่วโมงก่อนนำลงดินนะคะขั้นตอนที่ 2 การลงดินถั่วพูเป็นพืชที่ชอบแดดและชอบดินร่วนหรือดินร่วนปนทรายที่ระบายน้ำได้ดีค่ะขุดหลุมไม่ต้องลึกมากรองก้นหลุมด้วยปุ๋ยคอกสักนิดหยอดเมล็ดลงไปหลุมละ 3-5 เมล็ดแล้วกลบดินบางๆคลุมด้วยฟางข้าวเพื่อเก็บความชื้นจากนั้นรดน้ำเช้าเย็นให้พอชุ่มแต่ไม่ต้องแฉะนะคะขั้นตอนที่ 3 การทำค้างธรรมชาติของถั่วพูเขาเป็นไม้เถาเลื้อยค่ะพอต้นเริ่มโตและแตกยอดเราก็หาไม้ไผ่มาปักหรือทำค้างตะข่ายให้เขาเลื้อยพันขึ้นไปวิธีนี้จะช่วยให้ต้นรับแสงแดดได้เต็มที่และออกฝักดกค่ะและขั้นตอนสุดท้ายดูแลรดน้ำไปเพลินๆประมาณ 3-4 เดือนถั่วพูก็จะเริ่มออกดอกและติดฝักอ่อนมาให้เราเก็บเกี่ยวได้แล้วค่ะปลูกครั้งเดียวถ้าดูแลดีๆสามารถเก็บกินได้ยาวๆเป็นปีเลยนะคะเห็นไหมคะว่าปลูกถั่วพูกินเองน่ะง่ายนิดเดียวแถมยังได้สุขภาพดีๆกลับมาด้วยแต่สำหรับใครที่อยากรู้ลึกรู้จริงในมุมมองเชิงวิชาการเกษตรแบบเข้มข้นต่อไปนี้จะเป็นช่วงที่ 2 ของรายการค่ะมดงานคราฟขอส่งไมค์ต่อให้กับช่องเกษตรมุมใหม่ที่จะมาบรรยายเจาะลึกเรื่องถั่วพูกันต่อเลยค่ะเชิญเลยค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการพบกับผมผู้บรรยายในรายการเกษตรมุมใหม่พอดแคสต์อีกเช่นเคยวันนี้เราจะมาพูดเรื่องถั่วพูขุมพลังโปรตีนแห่งเขตร้อนที่ซ่อนตัวอยู่ในสวนหลังบ้านของพวกเราครับในอุตสาหกรรมอาหารระดับโลกมีพืชชนิดหนึ่งที่ถือเป็นรากฐานสำคัญของโปรตีนจากพืชเกือบทั้งหมดนั่นคือถั่วเหลืองซึ่งเป็นเหมือนเครื่องยนต์หลักที่ขับเคลื่อนระบบอาหารเชิงอุตสาหกรรมของเราแต่ในขณะเดียวกันก็มีพืชไม้เลื้อยท้องถิ่นอย่างถั่วพูที่เติบโตอย่างเงียบๆในสวนหลังบ้านแถบเขตร้อนในประเทศไทยเรานั้นถั่วพูมักถูกมองข้ามเป็นเพียงเครื่องเคียงราคาถูกที่มีเนื้อสัมผัสกรุบกรอบไว้สำหรับจิ้มกับน้ำพริกเท่านั้นแต่ในวันนี้นักวิจัยด้านการเกษตรกำลังบันทึกข้อมูลในความจริงที่ต่างออกไปครับรายงานจากสถาบันการศึกษาอย่างมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีได้ให้ข้อมูลทางวิชาการที่น่าประหลาดใจเกี่ยวกับคุณค่าทางโภชนาการของพืชชนิดนี้โดยระบุว่าเมล็ดที่แก่เต็มที่ของถั่วพูนั้นให้โปรตีนสูงถึง 29-37%ซึ่งเมื่อดูจากแผนภาพเปรียบเทียบจะเห็นได้ชัดว่าความหนาแน่นของโปรตีนนี้เทียบเท่าหรือในบางครั้งก็สูงกว่าถั่วเหลืองที่ใช้ในเชิงพาณิชย์เสียอีกข้อมูลนี้ทำให้เกิดข้อสงสัยว่าหากถั่วพูเป็นขุมทรัพย์โปรตีนที่มีความหนาแน่นสูงขนาดนี้ทำไมมันถึงยังเป็นเพียงแค่ผักเคียงท้องถิ่นแทนที่จะเป็นสินค้าโภคภัณฑ์ระดับโลกเหมือนถั่วเหลืองสิ่งที่ทำให้ถั่วพูพิเศษกว่าถั่วเหลืองคือในขณะที่ถั่วเหลืองเราเก็บเกี่ยวได้เพียงส่วนเมล็ดแต่ถั่วพูนั้นสามารถรับประทานได้ทุกส่วนครับโครงสร้างทางกายภาพของถั่วพูสร้างโซนโภชนาการที่แตกต่างกันถึง4โซนภายในต้นเดียวเริ่มจากเมล็ดที่แก่เต็มที่ซึ่งสามารถนำมาผลิตเป็นน้ำมันปรุงอาหารที่อุดมไปด้วยไฟโตสเตอรอลโดยน้ำมันจากเมล็ดถั่วพูนี้มีคอเลสเตอรอลเป็น0และมีผลกระทบด้านเอสโตรเจนต่ำกว่าถั่วเหลืองอย่างมีนัยสำคัญถัดมาคือฝักอ่อนที่ให้ประโยชน์ในด้านปริมาณแคลเซียมและกากอาหารที่สูงซึ่งช่วยบำรุงสุขภาพกระดูกและระบบย่อยอาหารในชีวิตประจำวันส่วนของใบก็มีวิตามิน A สะสมอยู่อย่างเข้มข้นโดยให้คุณค่ามากกว่าความต้องการพื้นฐานในแต่ละวันถึง 160% และแม้แต่ส่วนรากที่เป็นหัวก็ยังเต็มไปด้วยสารอาหารโดยทำหน้าที่เหมือนมันฝรั่งแต่มีโปรตีนสูงถึง 20-30%ถั่วพูจึงเปรียบเสมือนโรงงานโภชนาการแบบครบวงจรที่รวมอยู่ในไม้เลื้อยเพียงต้นเดียวครับ
อย่างไรก็ตามความหนาแน่นของสารอาหารนี้ถูกปกป้องด้วยกลไกการป้องกันทางชีวภาพโดยในพืชสดจะมีสารทริปซินอินฮิบิเตอร์ซึ่งทำหน้าที่บล็อกเอนไซม์ไม่ให้ย่อยสายโปรตีนการบริโภคเมล็ดถั่วพูสดในปริมาณมากจะทำให้ระบบทางเดินอาหารไม่สามารถดูดซึมสารอาหารเหล่านี้ได้และนำไปสู่การเกิดอาการท้องอืดและมีแก๊สในกระเพาะอาหารอย่างรุนแรงแต่ความร้อนสามารถจัดการกับอุปสรรคนี้ได้ครับการใช้ความร้อนจะช่วยทำลายสารยับยั้งนี้ทำให้โปรตีนและสารอาหารมหาศาลในพืชพร้อมให้ร่างกายดูดซึมไปใช้งานได้ทันทีซึ่งเรื่องนี้สอดคล้องกับภูมิปัญญาการทำอาหารพื้นบ้านที่สืบทอดกันมานานโดยแม่ครัวไทยมักจะนำถั่วพูไปลวกต้มหรือผัดซึ่งเป็นการใช้ความร้อนในการปลดล็อกคุณค่าทางโภชนาการโดยสัญชาตญาณครับในด้านการผลิตการทำไร่ถั่วเหลืองเชิงอุตสาหกรรมต้องอาศัยโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ทั้งเครื่องจักรไซโลเก็บผลผลิตและการลงทุนมหาศาลแต่สำหรับถั่วพูนั้นมีอุปสรรคในการเริ่มต้นที่ต่ำมากครับเพียงแค่แช่เมล็ดในน้ำอุ่นเป็นเวลา6ชั่วโมงแล้วนำไปปลูกในดินร่วนปนทรายสิ่งสำคัญเพียงอย่างเดียวที่จะให้ผลผลิตสูงคือโครงสร้างในแนวตั้งเช่นค้างไม้บะไลที่ช่วยรองรับธรรมชาติของไม้เลื้อยและช่วยเพิ่มจำนวนการออกฝักให้มากที่สุดต้นถั่วพูจะเติบโตจนถึงขนาดที่เก็บเกี่ยวได้ในเวลาเพียง 60-70 วันและยังมีความทนทานต่อความร้อนจัดของเขตร้อนตามธรรมชาติในระหว่างที่มันเติบโตรากของมันจะทำหน้าที่ตรึงไนโตรเจนในดินซึ่งเป็นการช่วยบำรุงและฟื้นฟูดินสำหรับการปลูกในฤดูกาลถัดไปโดยอัตโนมัติครับถั่วพูส่งมอบโภชนาการระดับพรีเมียมให้กับผู้ปลูกในครัวเรือนโดยข้ามระบบเกษตรอุตสาหกรรมที่ซับซ้อนไปได้ทั้งหมดนี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมถั่วพูถึงยังไม่เข้ามาแทนที่ถั่วเหลืองในตลาดโลกเพราะการเก็บเกี่ยวไม้เลื้อยที่แก่เต็มที่ต้องใช้แรงงานคนและมีความประณีตซึ่งไม่สอดคล้องกับการใช้เครื่องจักรเก็บเกี่ยวในอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ในขณะที่ถั่วเหลืองทำงานได้ดีอย่างฐานะสินค้าโภคภัณฑ์ระดับโลกแต่ถั่วพูทำหน้าที่เป็นแหล่งโปรตีนระดับพรีเมียมแบบกระจายตัวสำหรับใช้ในครัวเรือนมันให้การสนับสนุนที่เฉพาะเจาะจงทั้งด้านภูมิคุ้มกันกระดูกที่แข็งแรงและระบบย่อยที่ดีโดยเป็นพืชที่ต้องการการดูแลรักษาน้อยที่สุดการปลูกเมล็ดถั่วพูเพียงเมล็ดเดียวจึงเท่ากับการติดตั้งร้านขายยาและโรงงานโปรตีนคุณภาพเยี่ยมไว้ที่หน้าต่างครัวเรือนคุณเองครับต่อไปจะเป็นช่วงที่3ของรายการเชิญรับฟังกันต่อได้เลยนะครับนี่เป็นช่วงสุดท้ายของรายการเกษตรมุมใหม่พอดแคสต์ครับวันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลของพืชผักริมรั้วที่แบบหลายคนคุ้นเคยเวลาทานกับน้ำพริกเป็นอย่างดีเลยใช่ค่ะถั่วพูนั่นเองค่ะคือถ้ามีคนบอกว่าถั่วพูเนี่ยเป็นแหล่งโปรตีนชั้นยอดที่เทียบชั้นได้กับถั่วเหลืองหรืออาจจะเหนือกว่าด้วยซ้ำหลายคนคงแบบเฮ้ยจริงเหรอกล่าวอ้างเกินจริงไปหรือเปล่าเข้าใจได้ค่ะที่คนจะคิดแบบนั้นแต่ว่าภารกิจการเจาะลึกข้อมูลของเราวันนี้จะพาไปสำรวจเอกสารงานวิจัยแล้วก็บทความทางการเกษตรทั้งหมดที่อยู่ตรงหน้าเลยค่ะใช่ครับเราจะมาถอดรหัสพืชชนิดนี้กันข้อมูลวิชาการเขาไม่ได้มองว่ามันเป็นแค่ผักแกล้มธรรมดานะครับแต่ยกย่องให้เป็นถึงคลังโปรตีนแห่งเขตร้อนเลยทีเดียวสิ่งที่น่าทึ่งตรงนี้ก็คือเราจะมาเจาะลึกกันตั้งแต่ความลับทางโภชนาการที่ถูกมองข้ามไปจนถึงคู่มือฉบับสมบูรณ์ในการปลูกและดูแลแบบไร้สารเคมี 100% เลยค่ะก่อนที่เราจะไปลงมือปลูกกันเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนครับว่าทำไมงานวิจัยถึงยกย่องพืชริมรั้วชนิดนี้คือข้อมูลบอกว่ามันเป็นพืชที่ทานได้ถึง5ส่วนเลยนะครับใช่ค่ะ5ส่วนเลยคือคุ้มค่ามากเริ่มจากส่วนที่เราคุ้นเคยที่สุดก่อนเลยก็คือฝักอ่อนค่ะตรงนี้จะมีไฟเบอร์สูงมากทานสดได้แต่อย่างที่2คือใบและยอดอ่อนค่ะใบและยอดอ่อนนี้ก็ทานได้เหรอครับเนี่ยทานได้ค่ะแถมยังมีโปรตีนประมาณ 5.7% แล้วก็มีวิตามิน A สูงมากด้วยนะคะส่วนที่3ก็คือดอกค่ะดอกก็มีโปรตีน 5.6% เหมือนกันโอ้โหคือมีโปรตีนแทบทุกส่วนเลยนะครับยังไม่หมดแค่นั้นค่ะส่วนที่4คือหัวใต้ดินค่ะอันนี้คือไฮไลท์เลยนะคะเพราะหัวถั่วพูเนี่ยมีโปรตีนสูงถึง 20-30% เลยนำมาต้มทานคล้ายมันฝรั่งหรือว่าเอาไปทำแป้งเบเกอรี่ก็ได้ค่ะเดี๋ยวนะครับหัวถั่วพูเอามาทำแป้งเบเกอรี่ได้ด้วยเหรอครับทำได้จริงๆค่ะและส่วนสุดท้ายส่วนที่5ก็คือเมล็ดแก่ค่ะตัวนี้แหละที่มีโปรตีน 29-37% เลยเทียบเท่าถั่วเหลืองเป๊ะแถมสกัดเป็นน้ำมันพืชได้ด้วยนะคะโอ้โหมีกรดโอเลอิกสูงตั้ง 39% แล้วก็ไม่มีคอเลสเตอรอลด้วยใช่ไหมครับถ้าฟังแบบนี้ถั่วพูนี่เหมือนเป็นมีดพับสวิสแห่งวงการผักเลยนะครับคือทำได้ทุกอย่างจริงๆเป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากค่ะใช่เลยมันอเนกประสงค์มากๆโอเคเรามาค่อยๆแกะรอยเรื่องนี้กันครับคือถ้ามันมีโปรตีนมากกว่าหรือเท่ากับถั่วเหลืองแปรรูปได้ตั้งแต่รากจรดเมล็ดขนาดนี้ทำไมพืชชนิดนี้ถึงเหมือนถูกลบเลือนไปล่ะครับเป็นคำถามที่ดีมากค่ะคือแม้ถั่วพูจะมีศักยภาพสูงมาก
แต่ในปัจจุบันการปลูกยังจำกัดอยู่แค่ริมรั้วหรือปลูกขนาดเล็กเพื่อเก็บฝักอ่อนขายเท่านั้นเองค่ะคือไม่มีการผลักดันให้เป็นพืชเศรษฐกิจระดับโลกเลยเหรอครับ แทบจะไม่มีเลยค่ะสาเหตุก็คือเรื่องของข้อจำกัดทางกายภาพถั่วเหลืองเนี่ยต้นมันเตี้ยใช่ไหมคะเขาอัดฉีดเม็ดเงินพัฒนาสายพันธุ์ให้ใช้เครื่องจักรขนาดใหญ่เก็บเกี่ยวพร้อมกันได้อ๋อพอใช้เครื่องจักรมันก็ทำในระดับอุตสาหกรรมได้ง่ายกว่า ถูกต้องค่ะแต่ถั่วพูเป็นไม้เถาเลื้อยในเขตร้อนการเก็บเกี่ยวต้องใช้แรงงานคนเดินเก็บทีละฝักซึ่งมันไม่ตอบโจทย์อุตสาหกรรมขนาดใหญ่เลยค่ะเข้าใจเลยครับเพราะอุตสาหกรรมทุนหนามองว่าเก็บเกี่ยวยากเขาก็เลยเมินไปปลูกถั่วเหลืองแทนการพัฒนาสายพันธุ์เพื่อทำตลาดหัวใต้ดินในเชิงพาณิชย์ก็เลยแทบจะไม่มีเลยใช่ค่ะถือเป็นขุมทรัพย์ทางเศรษฐกิจที่ยังรอการขุดค้นอยู่จริงๆค่ะทีนี้เมื่อเราเห็นคุณค่าทางอาหารที่ครบถ้วนแล้วคำถามต่อไปคือสารอาหารเหล่านี้มันส่งผลต่อร่างกายเรายังไงข้อมูลบอกว่าถั่วพูมีแคลเซียมสูงถึง33มิลลิกรัมต่อ100กรัมเลยนะครับและที่สำคัญกว่าตัวเลขก็คือ มันมีสารขัดขวางต่ำมากค่ะทำให้ร่างกายดูดซึมแคลเซียมไปใช้ได้จริงถึง 39.1 ถึง 51.9% เลยนะคะสารขัดขวางที่ว่านี่คือพวกกรดออกซาลิกอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับที่มันจะไปจับแคลเซียมไว้ใช่ค่ะเหมือนกุญแจมือทางเคมีเลยเพราะถั่วพูมีกุญแจมือพวกนี้น้อยแคลเซียมก็เลยอยู่ในสถานะอิสระร่างกายดึงไปใช้สร้างกระดูกและฟันได้เต็มที่ค่ะนี้คือจุดที่น่าสนใจมากๆครับนอกจากนี้ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระกลุ่มโทโคฟีรอลหรือวิตามินอ e, และก็ไฟโตสเตอรอลด้วยที่ช่วยต้านการอักเสบและอาจช่วยป้องกันเซลล์มะเร็งถูกต้องค่ะในสรรพคุณแผนโบราณก็มีบอกไว้นะคะว่าหัวใต้ดินเอามาชงน้ำแก้อ่อนเพลียรากเป็นยาแก้โรคหัวใจส่วนใบก็ใช้แก้อาเจียนได้ด้วยค่ะแต่มีข้อสังเกตจากเอกสารบางฉบับครับเขาบอกว่าถั่วพูมีฮอร์โมนเอสโตรเจนน้อยกว่าถั่วเหลืองแต่บางฉบับก็บอกว่าสารไฟโตสเตอรอลเนี่ยออกฤทธิ์คล้ายเอสโตรเจนตกลงมันยังไงกันแน่ครับคืออย่างนี้ค่ะสารไฟโตสเตอรอลมันมีประโยชน์ในการปรับสมดุลฮอร์โมนโครงสร้างมันคล้ายฮอร์โมนในมนุษย์แต่มันไม่ได้ไปเพิ่มปริมาณเอสโตรเจนให้พุ่งปรีดนะคะอ๋อแปลว่ามันไปแย่งพื้นที่ตัวรับในลำไส้ช่วยรักษาสมดุลมากกว่าไม่ได้กระตุ้นจนเกิดความเสี่ยงใช่ไหมครับใช่ค่ะมันทำหน้าที่เหมือนสารปรับสภาพค่ะแต่สิ่งที่เราต้องระวังขั้นสุดเลยในการทานถั่วพูก็คือเรื่องของการกินดิบค่ะเอ๊ะถั่วพูเป็นผักแกล้มน้ำพริกแปลว่าเราก็กินดิบได้แบบไร้กังวลเลยไม่ใช่หรอครับอันนี้คือหลุมพรางชิ้นใหญ่เลยค่ะเพราะถั่วพูมีสารยับยั้งเอนไซม์ทริปซินทำให้ร่างกายเราย่อยโปรตีนไม่ได้ค่ะโอ้ถ้าย่อยโปรตีนไม่ได้แล้วจะเป็นยังไงครับก็โปรตีนที่ไม่ถูกย่อยจะหมักหมมในลำไส้ทำให้เกิดแก๊สท้องอืดแน่นท้องอย่างรุนแรงเลยค่ะนอกจากนี้ยังมีกรดออกซาลิกกับสารพิวรีนด้วยคนที่เป็นโรคนิ่วในไตกับเกาต์ยิ่งต้องระวังเลยค่ะอ้าวแปลว่าถ้าอยากปลดล็อกขุมทรัพย์โปรตีนมหาศาลจากมันเราต้องทำให้สุกก่อนทานเพื่อความปลอดภัยเสมอใช่ไหมครับถูกต้องที่สุดค่ะความร้อนจะไปทำลายปลอกเหล็กพวกนี้ทำให้ร่างกายดึงโปรตีนไปใช้ได้100%ค่ะหลังจากทราบถึงประโยชน์มหาศาลแล้วก็ถึงเวลาลงมือปลูกครับถ้าเราอยากมีคลังโปรตีนไว้ในสวนหลังบ้านเอกสารแนะนำให้เริ่มจากการแช่เมล็ดในน้ำอุ่นก่อนเลยทำไมต้องแช่ด้วยครับเพราะเปลือกเมล็ดตระกูลถั่วมันแข็งมากค่ะการแช่น้ำอุ่นสัก 6-8 ชั่วโมงหรือทิ้งไว้ข้ามคืนจะช่วยกระตุ้นเอนไซม์ทำลายการพักตัวของเมล็ดทำให้รากงอกได้เร็วขึ้นเยอะเลยค่ะอ๋อเข้าใจแล้วครับแล้วเรื่องดินกับแสงแดดล่ะครับถั่วพูเขาชอบสภาพแวดล้อมแบบไหนชอบแสงแดดจัดเลยค่ะประมาณ 6-8 ชั่วโมงต่อวันดินต้องเป็นดินร่วนระบายน้ำดีระดับ pH ดินที่เหมาะสมคือ 6-7 ค่ะเห็นในเอกสารเน้นย้ำตัวหนาเลยว่าห้ามน้ำขังเด็ดขาดเพราะรากจะเน่าแสดงว่าระบบระบายน้ำนี่สำคัญมากเลยนะครับสำคัญที่สุดเลยค่ะถ้ารากแช่น้ำออกซิเจนในดินหมดแบคทีเรียชนิดไม่ใช้ออกซิเจนจะเข้าทำลายรากจนตายไวมากค่ะแล้วอีกอย่างที่ขาดไม่ได้คือการทำค้างค่ะการทำค้างก็คือทำโครงไม้หรือซุ้มรูปสามเหลี่ยมให้ต้นมันเลื้อยขึ้นไปใช่ไหมครับใช่ค่ะเนื่องจากเป็นไม้เถาเลื้อยการทำค้างจะช่วยให้พืชรับแสงได้เต็มที่และจัดการดูแลง่ายขึ้นด้วยค่ะส่วนเรื่องการให้ปุ๋ยก็มีเทคนิคนะคะเห็นบอกว่าพอต้นงอกได้ 7-10 วันให้เริ่มใส่ปุ๋ยคอกหรือสูตร 15-15-15 ใช่ไหมครับใช่ค่ะเพื่อบำรุงทุกส่วนให้สมดุลก่อนแต่พอพืชโตพอและเราต้องการเร่งดอกเราต้องเปลี่ยนไปใช้สูตร 8-24-24 เพื่อลดไนโตรเจน
หยุดการบ้าใบและส่งพลังงานไปสร้างฝักแทนค่ะ มันเหมือนเราไปจัดระเบียบการจราจรให้ต้นไม้นะครับ แล้วเรื่องการตัดแต่งกิ่งก็สำคัญใช่ไหมครับ เอกสารบอกว่าต้องหมั่นเด็ดฝักแก่ออก แล้วก็ตัดใบสมๆทิ้ง ถูกต้องค่ะ การเด็ดฝักแก่กับตัดใบสมทิ้ง เป็นการตัดตัวดูดทรัพยากรออกไปทำให้โรงงานต้นไม้ต้องเปลี่ยนทิศทางสารอาหาร มุ่งตรงไปที่การสร้างตาดอกใหม่แทน คือแทนที่จะไปเลี้ยงใบแก่ๆจนหมด เราก็บังคับให้มันสร้างผลผลิตใหม่แทนทำให้เก็บผลผลิตได้ยาวนานข้ามปีเลยใช่ไหมครับ ใช่เลยค่ะ ประมาณ 60-120 วันก็เริ่มเก็บเกี่ยวได้แล้ว แถมเก็บได้เรื่อยๆเลยด้วย ชี้ให้เห็นเลยนะครับว่าแม้แต่คนที่มีพื้นที่แค่วงบ่อปูนหน้าบ้าน ก็สามารถปลูกได้สบายๆ ถ้าจัดการเรื่องดินแล้วการระบายน้ำให้ดี แน่นอนค่ะ ปลูกง่ายกว่าที่หลายคนคิดเยอะเลย แต่แน่นอนครับ เมื่อต้นถั่วพูของเรากำลังเจริญเติบโต สิ่งที่จะตามมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยคือศัตรูพืชครับ ข้อมูลบอกว่ามีเพลี้ยอ่อนที่มีมดดำเป็นพาหะ เพลี้ยไฟ หนอนเจาะฝัก หนอนชอนใบ แล้วก็โรครากเน่า ใช่ค่ะ มากันครบแก๊งเลย แต่เป้าหมายของเราคือการบริโภคอย่างปลอดภัย 100% นะคะ เราเลยต้องปกป้องพืชด้วยวิธีธรรมชาติ หรือที่เรียกว่าชีวพันธุ์ค่ะ การใช้ชีวพันธุ์พวกนี้เนี่ยนี่คือคำถามที่หลายคนน่าจะสงสัยเลยค่ะ มันมีข้อจำกัด หรือความยุ่งยากกว่าการใช้สารเคมีทั่วไปไหมคะ ถ้าเรามองดูภาพรวมนะคะ ชีวพันธุ์คือสิ่งมีชีวิตค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อราไตรโคเดอร์มาที่คลุกดินป้องกันโรครากเน่า หรือราบิวเวเรียและราเมตาไรเซียมที่ฉีดพ่นกำจัดเพลี้ย แปลว่ามันก็มีเงื่อนไขการใช้ที่เฉพาะเจาะจงใช่ไหมครับ แน่นอนค่ะ ศัตรูตัวร้ายของชีวพันธุ์ก็คือแสงแดดค่ะ รังสี UV จะแผดเผาฆ่าเชื้อราและแบคทีเรียเหล่านี้ตายเกลี้ยงก่อนที่มันจะได้ทำงานเลยค่ะ กฎเหล็กก็เลยต้องเป็นฉีดพ่นในช่วงเย็นหรือกลางคืนเท่านั้นเลยใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ต้องให้เชื้อมีเวลาฟักตัวตอนกลางคืน นอกจากเชื้อราแล้ว เราก็ยังมีแบคทีเรีย BT ที่ใช้จัดการหนอน หรือน้ำส้มควันไม้กับสารสกัดสะเดาก็ช่วยไล่แมลงและยับยั้งการลอกคราบได้ดีค่ะ คือแม้ต้องฉีดพ่นบ่อยกว่าสารเคมี อย่างเช่นทุกๆ 3-7 วัน แต่ผลลัพธ์ที่ได้คือ ความปลอดภัยต่อทั้งตัวคนปลูกและคนกิน 100% เลยนะครับ คุ้มค่าแน่นอนค่ะ แล้วเรื่องมดดำกับเพลี้ยอ่อนนี่ก็น่าสนใจนะคะ ในเอกสารระบุไว้ชัดเจนเลย ใช่ครับ ที่บอกว่ามันมีความเชื่อมโยงกันแบบพึ่งพาอาศัยกัน มดทำหน้าที่เหมือนมาเฟียคุ้มกันเพลี้ยใช่ไหมครับ ใช่เลยค่ะ มดพาเพลี้ยไปวางตามยอดอ่อนให้เจาะดูดน้ำเลี้ยง พอเพลี้ยขับถ่ายของเหลวรสหวานออกมา มดก็กินเป็นพลังงาน แล้วก็คอยไล่แมลงนักล่าตัวอื่นออกไป การเห็นมดดำขึ้นต้นพืชก็คือสัญญาณเตือนภัยล่วงหน้าเลยค่ะ เป็นระบบแห่งวงการแมลงที่แบ่งผลประโยชน์กันอย่างลงตัวจริงๆครับ จากข้อมูลทั้งหมดที่เราเจาะลึกกันมาสรุปสั้นๆ ได้เลยครับว่าถั่วพูไม่ใช่แค่ผักเคียงน้ำพริก แต่เป็นพืชที่มีศักยภาพระดับซุปเปอร์ฟู้ดโปรตีนเทียบเข้าถั่วเหลืองทานได้ทุกส่วนจริงๆ แถมยังสามารถปลูกดูแลได้ง่ายๆ ในพื้นที่จำกัดด้วยระบบเกษตรปลอดภัยแบบชีวพันธุ์อีกต่างหากค่ะ ใช่ครับ เป็นทางเลือกที่น่าสนใจมาก และถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพใหญ่นะคะ ในยุคที่เรากำลังเผชิญกับวิกฤตความมั่นคงทางอาหาร และการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศพืชที่ปลูกง่าย ทนทาน และใช้ทรัพยากรน้อยแบบนี้น่าสนใจมากค่ะ ๆ คือสามารถสกัดน้ำมันแปรรูปเป็นแป้ง และให้โปรตีนสูง จากรากถึงเมล็ด ถั่วพูอาจจะไม่ใช่แค่ผักสวนครัวริมรั้วอีกต่อไปแล้วนะครับ ใช่ค่ะ มันอาจจะเป็นหนึ่งในกุญแจสำคัญในการกอบกู้วิกฤตอาหารของมนุษยชาติในอนาคตก็ได้นะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ชวนให้เราต้องไปติดตามและศึกษาต่ออย่างยิ่งเลยค่ะ ข้อมูลเหล่านี้ทำให้เราต้องกลับมาทบทวนสิ่งที่เรามองข้ามไปจริงๆครับ และนำมาสู่ประเด็นที่น่าคิดต่อครับว่า ถ้าพืชธรรมดาริมรั้วอย่างถั่วพูยังมีศักยภาพระดับซุปเปอร์ฟู้ดขนาดนี้ แล้วบรรดาวัชพืชริมทางอีกนับไม่ถ้วนที่เราถอนทิ้งกันอยู่ทุกวันเหรอครับ พวกมันกำลังซ่อนสรรพคุณทางยา หรือคลั่งอาหารแห่งอนาคต อะไรที่รอให้วิทยาศาสตร์เข้าไปค้นพบอยู่อีกบ้าง เป็นเรื่องที่น่ากลับไปสำรวจธรรมชาติรอบตัวด้วยมุมมองใหม่จริงๆครับสำหรับการเจาะลึกข้อมูลของเราในวันนี้หมดเวลาแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่มารับชมมดงานครับนะครับ ถ้าชอบแนวทางการทำเกษตรแบบประณีตและสนุกแบบนี้ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้มดงานตัวนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับ ฝากติดตามและสนับสนุนสินค้ากันได้นะครับ